เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้มันไม่ใช่เรื่องราวที่ผมเคยเล่ามาก่อนมันไม่ใช่เหมือนว่าผมไปทำอะไรแย่ๆมาแล้วผมเอามาเล่าแต่ว่ามันเหมือนกับการผจญภัยมากกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยมิตรภาพการต่อสู้สงครามและศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณได้ฉุกคิดจริงๆว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กป .2 จริงๆเหรอมึงต้มกูหรือเปล่ามึงหลอกกูใช่ไหมผมไม่สามารถยืนยันอะไรคุณได้ครับเพราะถึงแม้ว่าผมจะมีพยานซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรบของผมที่ยังติดต่อกันเป็นระยะในตอนนี้แต่มันก็ไม่เคยมีบันทึกหรือลายลักษณ์อักษรจริงๆจังเพราะว่าในตอนนั้นกูเขียนชื่อกูยังลำบากเลยแต่ไงก็ตามครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในช่วงป .2 ของผมและมันเป็นผลพวงมาจากในช่วงอนุบาลหนึ่งที่ผมได้วางแผนทำเรื่องส้นตีนเอาไว้ด้วยความอยากเป็นผู้นำของผมนั้นที่มาจากช่วงอนุบาลหนึ่งก็ถ่ายทอดมาจนถึงช่วงประถมผมอยากจะให้เอพิโซดที่2ครับมีรสชาติที่แตกต่างจากเอพิโซดแรกครับความชิบหายของมันคือความเหี้ยและความจังไรของตัวผมเองแต่ในเอพิโซดนี้ครับผมอยากจะนำเสนออะไรที่มันดูแตกต่างอะไรที่มันตื่นเต้นและเร้าใจมากขึ้นและที่สำคัญนะครับเนื้อหาทั้งหมดในวิดีโอนี้ครับแนะนำใช้วิจารณญาณในการดูแล้วก็อะไรที่มันดูไม่ดีเนี่ยก็อย่าไปทำตามถ้าอายุต่ำกว่า18ปีนะครับไปเรียกพ่อมาดูบอกพ่อมึงซื้อสติกเกอร์กูด้วยแล้วถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับยินดีทุกคนเข้าสู่ตลับซีรีส์เล็กที่ผมทำมาเพื่ออธิบายความเป็นมาของตัวเองในซีรีส์นี้ที่มีเพียงแค่ปีละครั้ง 2020 นะครับผมขอกลับมาด้วยรสชาติแบบใหม่และความอีพิกแบบเต็มที่และในเอพิโซด 2 นะครับผมจะนำพาทุกคนเข้าสู่ความจริงอันเหนือจินตนาการของเด็กประถมและเรื่องเล่าที่คุณไม่สามารถที่จะหาฟังที่ไหนได้ในชิบหายชายฮูวันนี้ขอนำเสนอในช่วงวัยประถมครับผมเป็นเด็กที่เกิดในครอบครัวชนชั้นกลางถึงยากจนที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าห้องหนึ่งแถวไหนไม่รู้และในจุดหนึ่งพ่อแม่ผมก็ตัดสินใจที่ย้ายมาอยู่แถวนี้และเป็นช่วงที่ผมได้เรียนอนุบาลซึ่งทำให้ผมนั้นเข้าใจพื้นที่ของแถวนี้เป็นอย่างดีนอกเหนือจากวันนั้นที่เกิดขึ้นครับชีวิตของผมก็ดูปกติดีแต่การกระทำในครั้งนั้นทำให้ผมกล้าที่จะทำอะไรต่างๆมากขึ้นอย่างเช่นการขโมยของเล่นเวลาแม่ถามว่าผมเอาของเล่นมาจากไหนผมก็จะบอกว่าเก็บมาแล้วแม่ก็เชื่อนั่นทำให้พ่อผมนั้นค่อนข้างที่มีของเล่นที่มากกว่าเด็กคนอื่นทั่วไปและมันฟรีแต่ความเป็นจริงแล้วผมไม่ได้ต้องการของเล่นใหม่ผมไม่ได้ต้องการของเล่นเยอะผมพอใจแบทแมนที่ผมมีอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมต้องการจริงๆมันคือความรู้สึกที่ผมในวัยอนุบาลไม่สามารถที่อธิบายได้แต่มันคือความท้าทายครับไม่ใช่แค่ของเล่นครับหนังสือเรียนกูก็ขโมยหัวใจสั่นรัวชีพจรสูงขึ้นมันเป็นความรู้สึกที่ดีกว่าดูผู้หญิงเยี่ยวซะอีกนั่นทำให้ช่วงอนุบาล2ของผมครับเริ่มเฟ้นหาความรุนแรงมากขึ้นการแสดงถึงความเป็นใหญ่ในโรงเรียนการทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นประจำฟาสต์ฟอร์เวิร์ดมาในช่วงเรียนจบครับผมออกจากอนุบาลมาเข้าสู่ช่วงประถมจริงๆจังผมไม่มีเพื่อนสักคนลูกน้องในอนุบาลผมก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกแล้วอำนาจและความคิดที่คุณเก่งนักเก่งหนาคุณไม่สามารถที่จะไปใช้กับที่อื่นได้ผมเลยเริ่มที่จะหาเพื่อนในแถวบ้านผมมากขึ้นครับแล้วก็ไปเจอคนหนึ่งซึ่งอายุน้อยกว่าผมปีหนึ่งแต่สแตทในเรื่อง strength ของมันเนี่ยสูงมากพูดกันง่ายๆครับผมต่อยแพ้มันแต่เราก็คบกันมาเลยครับเล่นเกมด้วยกันอาบน้ำด้วยกันทำอะไรด้วยกันจนเราทั้งสองครับตัดสินใจที่จะสร้างแก๊งหนึ่งขึ้นมาเราตั้งชื่อว่าแก๊งเด็กดีครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ตั้งไว้เด็กดีแม่งเด็กเฮี้ยชัดๆผมเป็นหัวหน้าแก๊งเพื่อนของผมนั้นก็เป็นรองหัวหน้าแก๊งผมเป็นสมองเพื่อนผมเป็นกำลังเมื่อการก่อตั้งแก๊งสำเร็จครับนั่นทำให้แก๊งผมเนี่ยได้ครอบครองบริเวณสนามเด็กเล่นข้างๆห้องผมเนี่ยไปโดยปริยายแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ผม2คนที่เป็นยาอ่อนตั้งแก๊งนะครับมันยังมีแก๊งอีกมากมายอยู่ในละแวกนี้และเนื่องจากความโด่งดังของการตั้งแก๊งและเข้าแก๊งเริ่มแพร่กระจายมากขึ้นเด็กๆทั้งหลายที่วิ่งเล่นกันอยู่ปกติก็เริ่มที่จะหาแก๊งเข้ากันมากขึ้นซึ่งใครบ้านใกล้แก๊งไหนก็เข้าแก๊งนั้นแต่ว่ามันมีแก๊งหนึ่งครับแก๊งที่อยู่ใกล้กับแก๊งผมมากๆซึ่งดูๆแล้วเราก็น่าจะเป็นศัตรูกันมันเป็นแก๊งที่อยู่ข้างตึกครับแก๊งนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเด็กที่ผมไม่เคยเห็นหน้าหรือไม่ค่อยรู้จักมาก่อนทำให้ผมเกลียดขี้หน้าพวกแม่งแล้วไม่อยากจะไปเหยียบแถวนั้นมากๆแต่อะไรกันครับคือชนวนที่ทำให้เกิดสงครามอันยิ่งใหญ่นี้ในช่วงตรงกลางระหว่างแก๊งเด็กดีและแก๊งข้างตึกครับมีทำเลหนึ่งที่เป็นทำเลทองและดีมากๆพื้นที่กว้างใหญ่และยาวมีแม่น้ำมีต้นมะพร้าวและสามารถ access ไปถึงคันนาได้ผมกับเพื่อนครับมักที่จะไปในที่ตรงนั้นและสร้างบ้านด้วยกันอยู่บ่อยๆแต่เผอิญว่ามันไม่ใช่มีแค่ผมกับเพื่อนครับที่คิดแบบนี้แก๊งข้างตึกก็อยากได้ทำเลนี้เช่นเดียวกัน
พื้นที่ตรงนี้ครับถูกเรียกว่าหลังตึก 20 ใครๆก็รู้ครับว่าถ้าเกิดแก๊งไหนได้ครอบครองพื้นที่หลังตึก 20 แล้วเนี่ยจะดูมีอำนาจและสามารถเข้าถึงอะไรต่างๆได้เยอะขึ้นและผมรู้ครับว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องเกิดสงครามขึ้นมันจะต้องมีการนองเลือดในพื้นที่ตรงนี้และจะต้องมีแค่แก๊งเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปผมกับเพื่อนครับเริ่มหาลูกแก๊งกันมากขึ้นใช้ของในสนามเด็กเล่นครับเป็นพื้นที่ฝึกฝนร่างกายกระโดดบันได7 ขั้นฝึกเดินทรงตัวผ่านชิงช้าสไลด์ผ่านสิ่งกีดขวางกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางทำลายสิ่งกีดขวางนี่เลยครับคือสิ่งที่หน่วย SAS ฝึกกันและในทุกๆวันที่เราฝึกฝนเราทำเวลาได้ดีขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ใช่แค่เราอีกฝ่ายก็เช่นเดียวกันด้วยจำนวนคนที่มากกว่าเด็กที่มากกว่าทำให้เรานั้นจะต้องฝึกเพิ่มมากขึ้นถอยหลังกลับไม่ได้แล้วครับนี่คือความตื่นเต้นที่ผมเฟ้นหามานานความท้าทายที่ผมไม่เคยเจอจากที่ไหนแต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคุณจะต้องสู้ร่วมกับเพื่อนร่วมรบของคุณและในขณะที่เพื่อนผมกำลังกังวลอยู่นั้นผมบอกกับเพื่อนว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดการเองและสุดท้ายวันที่เราจะต้องได้เผชิญหน้ากับอีกฝ่ายก็มาถึงครับผมส่งทูตตัวแทนการเจรจาผมไปเพื่อร่างสัญญาในการลบและนัดวันที่จะตัดสินสัญญาได้ร่างเอาไว้ว่าอาวุธระยะไกลที่ใช้นั้นจะเป็นถั่วแขกม่วงที่ค่อนข้างที่จะแก่และตกอยู่เต็มพื้นหลังตึก 21 และอาวุธระยะประชิดนั้นจะต้องเป็นอาวุธที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายหลังจากสัญญาได้ร่างเสร็จสิ้นครับ10 วันต่อจากนี้จะเป็นวันที่เราจะต้องตัดสินกันจริงๆผมนั้นใช้เวลา10 วันมีค่าในครั้งนี้ไปกับการวางแผนการลบศึกษาพื้นที่และฝึกหนักขึ้นนานขึ้นและจริงจังมากขึ้นผมพร้อมที่จะทุ่มแรงกายแรงใจของผมทุกอย่างเพราะว่าสงครามครั้งนี้ครับเราจะแพ้มันไม่ได้มันคือศักดิ์ศรีของผมมันคือศักดิ์ศรีของคนทุกคนและที่สำคัญครับมันคือการประกาศศักดาอันยิ่งใหญ่ของแก๊งเด็กดีที่กำลังจะมาถึงแก๊งเด็กดีจะต้องเป็นที่หนึ่งในละแวกบ้านนี้ให้ได้ระยะเวลาผ่านไปและผ่านไปจนในที่สุดครับวันนั้นก็มาถึงในวันที่ 24 กรกฎาคม 2549 วันนั้นคือวันที่ผมเก็บตังค์ได้20 บาทไอสัตว์ตอนนั้นกูป.1 ให้กูจำเฮียอะไรอะวันใดสักวันหนึ่งที่ผมอยู่ในช่วงป.1 ในวันนั้นหลังตึก 20 มี 2 กลุ่มที่กำลังมองหน้ากันอยู่นี่ไม่ใช่สงครามธรรมดานี่คือสงครามแย่งชิงพื้นที่และแน่นอนครับว่ามันสมองของผมจะต้องทำหน้าที่เป็นอย่างดีในแก๊งเด็กดีครับเราจะแบ่งหน้าที่กันเป็นกลุ่มๆเพื่อนของผมเนี่ยนะครับเป็นแม่ทัพที่คอยนำรบอยู่แนวหน้าของผมเนี่ยจะอยู่ในด้านหลังและเราจะมีหน่วยพยาบาลและก็หน่วยซัพพอร์ตที่อยู่ตามจุดต่างๆอายุเด็กๆเนี่ยครับก็จะมีตั้งแต่4 ขวบไปจนถึง10 ขวบนี่คือประชาชนที่ผมจะต้องปกป้องนี่คือสาเหตุที่ทำให้ผมทำงานขนาดนี้ไม่ว่าเด็กจะมาขอเข้าแก๊งหรือแค่แวะมาซื้อไอติมเฉยคุณก็คือครอบครัวเดียวกับผมดังที่ไอน์สไตน์เคยบอกไว้ครับจินตนาการสำคัญกว่าความรู้สงครามจะเริ่มต้นในตอนเที่ยงตรงผมเงยมองดูดวงอาทิตย์อันเจิดจ้าและก้มลงมามันแสบตาแล้วแม่บอกว่าห้ามมองดวงอาทิตย์นานๆเฮ้ยกี่โมงแล้ววะผมถามน้องที่อยู่ข้างๆจะเที่ยงแล้วพี่การเวลาเคลื่อนที่เบี่ยงช้าและเมื่อ 11:59 เป็น 12:00 หัวใจของผมหยุดเต้นจักรวาลเรียงตัวเป็นเส้นตรงนี่คือช่วงเวลาของการฆ่านี่คือโชคชะตาและนี่คือจุดเริ่มต้นผมตะโกนออกไปยังสุดเสียงบุกเลยพื้นดินสั่นไหวในขณะที่คนกำลังนับ20 กว่าคนกำลังเข้าปะทะกันและผมขอย้ำอีกครั้งครับว่าสงครามมันดุเดือดที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้คือเรื่องจริงการวาง strategy การแย่งชิงพื้นที่ที่เหนือกว่าเพื่อความได้เปรียบสิ่งนี้คุณจะหาได้จากเกม Free Fire ครับและในพื้นที่รบเป็นศักดิ์สิทธิ์นี้คุณก็สามารถมีสไตล์ได้ในแบบของคุณเข้าที่กับบังใช้พื้นที่รอบๆตัวคุณให้เป็นประโยชน์และเล็งไปที่หัวอีกฝ่ายและในวันนี้ครับ Free Fire ได้มีคอนเซปต์ใหม่ก็คือ Color Your Life ที่มีชุดที่หลากหลายมากขึ้นหรูหรามากขึ้นและคุณสามารถที่จะเป็นตัวคุณหรือเป็นใครก็ได้เพื่อให้คุณนั้นได้เข้าสู่สมรภูมิในประเทศไม่เหมือนใครและยิงเด็กน้อยหลังเลิกเรียนแล้วก็แดบใส่ศพมันลิงก์อยู่ใน description ครับเมื่อเพื่อนของผมนั้นเข้าไปชิดส่วนกลางได้สำเร็จผมก็เริ่มสั่งการให้เริ่มต้นปฏิบัติการ2ได้เลยทันทีหน่วยม้าเร็ว5 นายที่ผมฝึกมาเป็นอย่างดีนั้นวิ่งเข้าไปและคว้างระเบิดข้ามหัวฝั่งพวกเดียวกันทำให้เกิดความเสียหายจำนวนมากซึ่งส่งผลให้เพื่อนของผมนั้นสามารถเชื่อดันต่อไปได้และเมื่อหัวหน้าฝั่งนั้นเห็นท่าว่าจะไม่ดีก็ได้สั่งการส่งจำนวนคนขึ้นมาสมทบเป็น3 เท่าแนวหน้าของผมไม่สามารถต้านไว้ได้แต่นั่นคือสิ่งที่ผมคาดการไว้แล้วและในขณะที่แถวทัพด้านหน้ากำลังจะแตกนั้นผมได้ส่งสารขึ้นไปเพื่อให้เริ่มต้นปฏิบัติการอันที่3หน่วยซุ่มยิงที่แอบอยู่ทางด้านบนนั้นเริ่มโจมตีลงมาหากกระสุนจำนวนมากของทั้ง2 ฝั่งเข้ากระทบกันตรงกลางสร้างความสับสนให้กับกองกำลังอีกฝ่ายและเพื่อนผมก็ใช้โอกาสนั้นโจมตีดันเข้าไปเรื่อยๆผมพูดออกมาโดยไม่ตั้งใจดังที่คาดการเอาไว้จินตนาการในวัยป .1 ของผมนั้นโลดแล่นไปไกลมากจนลืมไปว่านี่คือ
การเล่นของเด็กในไม่ช้านั่นเองบอสตัวแรกก็เกิดขึ้นมันเป็นใครไปไม่ได้มันคือเด็กม.2 ผิวเข้มตัวสูงยักษ์ในร่างคนกำลังเดินขึ้นมาช้าๆผมที่พยายามจะเตือนเพื่อนให้ถอยออกมาก่อนแต่ด้วยความเสียงดังทำให้ไม่ได้ยินและความเลือดร้อนของเพื่อนคนนั้นบุกเข้าไปด้วยตัวคนเดียวโดนตบกระเด็นกองกำลังแนวหน้าของผมนั้นโดนตบเรียบไปทุกคนและบาดเจ็บเป็นอย่างหนักแต่ผมก็คาดการณ์มาแล้วเช่นเดียวกันผมได้ส่งหน่วยสอดแนมไปก่อนหน้านี้แล้วคนพบว่าอีกฝั่งนั้นมีเด็กม.2 ปฏิบัติการที่ 4เป็นปฏิบัติการที่ออกแบบมาเพื่อต่อต้านเด็กม.2 โดยเฉพาะโดยผมจะส่งเด็กที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดีในด้านความเร็วช่วยการนำเชือกและวิ่งล้อมรอบเอาไว้เพื่อให้ไม่สามารถเชือกขยับไปไหนได้แต่แล้วโชคชะตาก็ได้เล่นงานผมเพราะอีกฝ่ายนั้นได้ส่งหน่วยกองกำลังพิเศษที่ถูกฝึกขึ้นมาอย่างลับๆและได้แอบแฝงตามจุดต่างๆในช่วงที่เกิดการปะทะขึ้นส่งผลให้เด็กของผมที่กำลังทำปฏิบัติการที่ 4นั้นล้มเหลวและผมไม่มีแผนที่จะต่อกรอีกต่อไปกองกำลังที่เหลือของผมนั้นมักเทียบเป็นเด็กผู้หญิงและหน่วยพยาบาลที่ไม่สามารถที่จะออกรบได้นี่เราจะแพ้แล้วเหรอนั่นคือเสียงที่อยู่ในใจของผมเดินหน้าเข้าไปไม่มีแผนที่จะรองรับแต่ผมรู้ว่านี่คือสิ่งที่ผมควรที่จะต้องทำในขณะที่กำลังเดินไปนั้นผมเห็นเพื่อนๆครอบครัวผมที่กำลังบาดเจ็บผมกำลังคิดว่าประสบการณ์ของผมนั้นในช่วงอนุบาลจะสามารถช่วยผมในสถานการณ์นี้ได้หรือไม่แต่แล้วผมก็คิดไม่ออกครับวิธีหนึ่งวิธีเดียวที่จะทำให้ผมนั้นชนะสงครามนี้ได้และมันเป็นผลพวงมาจากนิสัยในวัยอนุบาลของผมตัวผมนั้นวิ่งขึ้นไปด้วยความมั่นใจและขึ้นไปที่บนเวทีเน่งๆกูไอ้สัตว์และแล้วของจริงก็ได้เริ่มต้นขึ้นเราจะแพ้ไม่ได้ผมหมดแรงที่จะลุกขึ้นในขณะที่ร่างกายกำลังอ่อนล้าฝ่ายตรงข้ามนั้นได้เดินเข้ามาหาผมช้าๆผมนั้นรู้ตัวดีว่าผมอ่อนแอแต่นี่ไม่ใช่ศึกสงครามที่จะชนะกูด้วยกำลังและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้สมองของผมนั้นออกโลงมาจนถึงตอนนี้ผมสังเกตเห็นได้ว่าเวลาผมโดนโจมตีนั้นผมมักที่จะโดนตีจากด้านข้างมันเป็นแผนที่ผมวางเอาไว้เพื่อครั้งนี้และครั้งเดียวโอกาสเดียวและสุดท้ายที่จะตัดสินโชคชะตาของศึกสงครามครั้งนี้ผมนั้นที่วิ่งชาร์จเข้าไปด้วยมือเปล่าปราศจากวุธไอเด็กม.2 มันเห็นโอกาสดีต่อยเข้ามาที่ท้องแต่ผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันคาดคิดเพราะในท้องของผมนั้นได้ใส่หนังสือคณิตศาสตร์สำหรับการสอนของเด็กป.2 เล่มหนาเอาไว้อยู่วันนี้เป็นวันจันทร์และผมขโมยหนังสือคณิตศาสตร์ของครูติดตัวมาดาเมจที่เข้ามา 100% สะท้อนออกไป 80เด็กม.2 ก้มตัวลงคุกเข่าและเจ็บมือพร้อมกับพูดว่าพอก่อนผมนั้นหยิบหนังสือเล่มหนาขึ้นมาม้วนเป็นวงกลมแล้วฟาดลงไปแรงๆและก็พูดออกมาว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เพื่อนของผมที่ล้มนอนยังอยู่ที่ได้เห็นการต่อสู้มีเกียรติชั้นนี้ได้ลุกขึ้นมาและเช่นเดียวกับทัพแนวหน้าที่พร้อมใจกันจะสู้อีกครั้งหนึ่งแต่นี่มันแค่เริ่มต้นครับผมได้ส่งสัญญาณให้แนวหลังนั้นเริ่มต้นบุกขึ้นมาและยิงอย่างเต็มกำลังนี่คือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์เรื่องราวอันมีเกียรตินี้ควรที่ถูกเล่าในนิทานก่อนนอนทุกเล่มภาพที่คุณเห็นต่อไปนี้ควรจะทำเป็นหนังสือสมุดระบายสีวางขายตามห้างชั้นนำทั่วไปผมยืนเท่มากจนลืมไปว่าอยู่ในระยะยิงของน้องๆโดนหัวกูเต็มๆสงครามของจริงได้เริ่มต้นขึ้นในครั้งแรกของทั้งสองกลุ่มที่ไปจัดหน้ากันนั้นดุเดือดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่แล้วสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับได้มีพลทหาร10 นายของฝ่ายที่กำลังวิ่งเข้ามาอย่างเต็มแรงพร้อมเถื่อวุธที่เป็นหลอดไฟนี่มันคือการฉีกสัญญาของการลบผมเมื่อได้เห็นภาพดังนั้นก็ได้พูดออกมาว่าไอ้เหี้ยมึงทำงี้ได้ไงวะผมไม่มีแผนรับมืออย่างนี้มาก่อนผมจะทำยังไงเพื่อที่จะต้องปกป้องเพื่อนและครอบครัวของผมนั้นได้สั่งให้ทุกคนถอยทัพนี่คือสถานการณ์ที่เราไม่สามารถรับมือได้ผมจำเป็นที่ต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ดีที่สุดระยะเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆผมกำหนังสือแน่นอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดวะและในขณะที่กำลังเตรียมรับการกระแทกอยู่นั้นยามก็ตะโกนจากชั้น 5ว่าเลิกเล่นกันได้แล้วเด็กทุกคนหลังตึก 21โห่ร้องด้วยความไม่พอใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านท้ายที่สุดแล้วสงครามก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แก๊งเด็กดีกับแก๊งข้างตึกก็ตกลงที่จะเซ็นสัญญาสงบศึกและใช้พื้นที่หลังตึก 21 ร่วมกันอย่างมีความสุขและนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เจอกันใหม่ในปีหน้าสำหรับชิบหายชายฮูดเอพิโซดที่ 3เรื่องราวจังไรในวัยปฐมที่ 3สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ